ข้าวเช้ากัน กินเสร็จแล้วถ้ากินเสร็จมีราเมงจะพาข้าวโพดกับโอริโลูกชิ้นปลาหาทางเปล่าดิฮะได้ไงเธอบอกมาสิคะชาแท้กิน
they license the Costco stuff. They have like all เอ๊ะ นี่มาไปหน่อยนึงนี่ไม่แล้วเดี๋ยวตัดช่องรอยนี่ก่อน Yeah, nothing, not the same as the. ขาเข้าโอเคนะผม